เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่ถูกแฟนเพลงพูดถึงอย่างมากหลังจาก The Years วงร็อกชุดดำจากค่าย Genie Records ปล่อยอัลบั้มชุดที่4 Play ออกมากับเพลงแสดงความเสียใจซิงเกิลที่6ที่มาพร้อมดนตรีจังหวะสนุกสนานเหมือนเพลงเต้นรำกับเนื้อเพลงที่แสดงความรู้สึกประชดประชันนิดๆให้กับคนที่เห็นข้าวเราในวันที่สายไปเป็นความใหม่ที่แฟนเพลงไม่เคยได้ยินจาก The Years มาก่อนพร้อมทั้งไม่เคยได้เห็น The Years ในเวอร์ชันผู้หญิงที่ไหนอย่างแน่นอนติดตามรับชม MV แสดงความเสียใจได้ทาง YouTube Genie Lock หรือช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆได้ทุกช่องทางเลยครับเรียกว่าเป่าคาถาปังไม่หยุดของจริงกับเพลงรักสายมูณหน้าทองจากโจอี้ภูวศิษฐ์ที่เดือนเดียวยอดชม MV ทะลุ50ล้านวิวไปแล้วล่ะครับซึ่งเพลงนี้ก็เป็นซิงเกิลที่2จากอัลบั้ม Moonlighting อัลบั้มแรกในชีวิตของโจอี้นอกจากยอดวิวจะมาแรงแล้วณหน้าทองยังทำลายสถิติตัวเองด้วยการติดแฮชแท็กอันดับ1 YouTube for Music ของไทยและอันดับ13ของโลกตลอดจนคว้าอันดับ1 T-Pop Chart และอันดับ1 Top Chart TikTok Music นานหลายสัปดาห์ด้วยล่ะครับแฟนๆสามารถเข้าไปติดตามรับชม MV ณหน้าทองได้ทาง YouTube Genie Lock หรือช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆได้ทุกช่องทางเลยครับฮิวขอฮิวใจคนมีอดีตปล่อยเผื่อว่าจะพบเธอสักวันเพลงช้ากลิ่นอายวินเทจยุค70เพลงเศร้าที่ความทรงจำซึ่งในเพลงนี้เป็นซิงเกิลล่าสุดลำดับที่4ของฮิว The White Hair Cut ฟังแล้วนึกถึงบรรยากาศเก่าๆสถานที่เก่าๆที่เคยมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนถ้าเผื่อได้เจอกับเธอสักครั้งก็คงจะดีต้องบอกว่าเพลงนี้เสียงเป็นโนเป็นพระเอกหลักเลยและตามด้วยเสียงกีตาร์ที่ผมว่าเป็นเพลงที่มีโซโล่ยาวที่สุดติดตามฟังเพลงและชม MV เผื่อว่าจะพบเธอสักวันเพลงใหม่จาก The White Haircut ได้ทาง YouTube Genie Lock หรือช่องทางสตรีมมิ่งอื่นๆได้ทุกช่องทางเลยครับ